สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สำหรับหัวข้อ Gem Farm ความท้าทายของหัวข้อนี้นะครับ เขาจะให้เราทำการแยกแยะรูปแบบให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันแล้วก็ลูปเหมือนหัวข้อก่อนหน้านี้ แต่สำหรับหัวข้อนี้ก็จะเพิ่มความยากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจากหัวข้อก่อนหน้านี้เราจะทำการสลับสวิตช์แค่อย่างเดียว แต่ในหัวข้อนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องสลับสวิตช์แล้วก็เก็บอัญมณีนะครับ การทำงานเราก็สามารถทำได้หลายแบบด้วยกันนะครับ เราลองมาดูว่าจะมีวิธีในการแก้ปัญหานี้ยังไงได้บ้างนะครับสำหรับการแก้ปัญหานะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องแบ่งรูปแบบให้ออกเป็นแพทเทิร์นให้ได้ก่อนนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยวิธีการแบ่งแพทเทิร์นนะครับก็จะมีหลักๆอยู่สัก2วิธีนะครับวิธีที่1คือเราจะแบ่งแพทเทิร์นตามชนิดของวัตถุนะครับก็คือชนิดที่เป็นสวิตช์กับชนิดที่เป็นอัญมณีโดยเราจะทำการเปิดสวิตช์หรือสลับสวิตช์ให้หมดก่อนจากนั้นก็จะมาทำการเก็บอัญมณีนะครับหรือในกรณีที่เราแบ่งออกเป็น2ชนิดแบบนี้นะครับลูปในการทำงาน for loop ของเราก็จะทำงาน2ครั้งก็คือลูปที่1ทำการสลับสวิตช์ลูปที่2ทำการเก็บอัญมณีหรือเราจะใช้ฟังก์ชันในการเก็บอัญมณี2เม็ดแล้วก็สลับสวิตช์2ตัวนะครับรวมเป็น1แถวอย่างนี้เป็น1ฟังก์ชันก็ได้หากเราทำการเขียนฟังก์ชันแบบนี้นะครับลูปที่เราใช้ในการวน for loop ก็จะมีทั้งหมด3ลูปด้วยกันก็คือ1แถวต่อ1ลูปอย่างนี้นะครับลูปที่2ลูปที่3ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกวิธีไหนนะครับหลักๆก็จะมี2วิธีด้วยกันนะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับเราจะเลือกวิธีเขียนฟังก์ชันในการเก็บอัญมณีแล้วก็สลับสวิตช์1แถวนะครับเป็น1ฟังก์ชันจากนั้นจะวนฟังก์ชันนี้3ลูปนะครับให้เป็นการทำงานทั้งหมด3แถวด้วยกันนะครับเรามาดูวิธีการเขียนนะครับว่าเราจะเขียนโค้ดยังไงได้บ้างขั้นแรกเราจะมาทำการสร้างฟังก์ชันเก็บอัญมณีและสลับสวิตช์กันนะครับเราจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า getGem and switch นะครับโดยการทำงานของฟังก์ชันนี้ขั้นแรกเราจะให้ทำการสลับสวิตช์ก่อนนะครับก็เราจะสั่งให้ไบต์ทำการเลี้ยวซ้ายนะครับโดยใช้คำสั่ง turn left จากนั้นให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องด้วยคำสั่ง move forward จากนั้นทำการสลับสวิตช์ด้วยคำสั่ง toggle switch จากนั้นทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องด้วยคำสั่ง move forward ถัดไปทำการสลับสวิตช์ด้วยคำสั่ง toggle switch เมื่อไบต์ทำการสลับสวิตช์ครบ2ตัวแล้วนะครับเราก็จะให้ไบต์กลับหันหลังโดยการใช้คำสั่ง turn right 2 ครั้งจากนั้นเราจะให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า3ช่องนะครับเพื่อมาอยู่ที่อัญมณีเม็ดที่1โดยการใช้คำสั่ง move forward 3 ครั้งถัดไปเราจะให้ไบต์ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem ถัดไปก็จะให้ไบต์ทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องด้วยคำสั่ง move forward ต่อไปเราจะให้ไบต์ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem เมื่อไบต์เก็บอัญมณีครบ2เม็ดแล้วนะครับเราก็จะสั่งให้ไบต์กลับหลังหันโดยการใช้คำสั่ง turn right 2 ครั้งจากนั้นเราจะให้ไบต์กลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับโดยการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2ช่องด้วยคำสั่ง move forward 2 ครั้ง
ถัดไปเราจะให้ไบต์หันหน้ากลับมาในทิศทางนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็จะบอกไบต์ให้เลี้ยวขวาโดยคำสั่ง turn right จากนั้นเราจะให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องเพื่อจะทำลูปในแถวที่2นะครับโดยการใช้คำสั่ง move forward นะครับจากนั้นในแถวที่2ก็จะมาเข้าลูปเดิมก็คือเลี้ยวซ้าย move forward toggle switch อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราได้ฟังก์ชันเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการสร้างลูปให้วนลูปทำงานทั้งหมด3รอบด้วยกันนะครับเราก็จะใช้ลูป for นะครับจำนวน3ครั้งนะครับโดยการเรียกใช้ฟังก์ชัน get gem and switch นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองมารันโค้ดดูผลลัพธ์กันนะครับจากโค้ดที่เราทดลองรันไปนะครับเราก็จะเห็นว่าโค้ดเราสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับแต่เราก็จะพบว่าในโค้ดเราเนี่ยก็จะมีการทำงานที่ซ้ำซ้อนกันอยู่นะครับเราสามารถนำงานที่ซ้ำซ้อนกันเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างเป็นฟังก์ชันย่อยแยกไปอีกหลายๆฟังก์ชันได้นะครับเราลองมาดูว่าเราสามารถที่จะทำฟังก์ชันย่อยอะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นตอนที่เราทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็สลับสวิตช์เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็สลับสวิตช์ตรงนี้นะครับเราจะพบว่ามันมีการทำงานที่ซ้ำกันก็คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็สลับสวิตช์นะครับเราสามารถนำส่วนนี้นะครับมาเขียนเป็นฟังก์ชันสลับสวิตช์ได้นะครับลองมาดูนะครับเราจะตั้งชื่อว่า Open Switch Function นะครับโดยการทำงานนะครับก็คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ครั้งแล้วก็สลับสวิตช์นะครับแต่เราจะเห็นว่าเราจะสั่ง2ครั้งดังนั้นเราจะนำ for loop เข้ามาช่วยนะครับให้ทำงานทั้งหมด2ครั้งนะครับโดยทำคำสั่ง move forward แล้วก็ toggle switch นะครับเมื่อตรงนี้ทำงาน2ครั้งเราสามารถนำ move forward toggle switch ตรงนี้ออกแล้วแทนด้วยฟังก์ชัน open switch ได้นะครับถัดไปคำสั่งเลี้ยวขวา2ครั้งนะครับก็คือการกลับหลังหันนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะนำไปสร้างเป็นฟังก์ชันกลับหลังหันได้นะครับเราจะตั้งชื่อฟังก์ชันนี้ว่า turn around นะครับเราจะทำการเลี้ยวขวา2ครั้งดังนั้นเราก็จะใช้ loop for เข้ามาช่วยนะครับโดยทำการเลี้ยวขวา2ครั้งนะครับturn right ตรงนี้เราก็จะแทนด้วยฟังก์ชัน turn around นะครับจากนั้น move forward collect gem move forward collect gem ก็คือเคลื่อนที่1ครั้งเก็บอัญมณีเคลื่อนที่1ครั้งเก็บอัญมณีเราก็จะมาทำการสร้างเป็นฟังก์ชันเก็บอัญมณีกันนะครับ
โดยตั้งชื่อฟังก์ชันว่า getGem นะครับโดยเราจะทำการเก็บอัญมณีแบบนี้ซ้ำกัน2 ครั้งนะครับแล้วเราก็จะแทนคำสั่ง move forward collect gem move forward collect gem 2 ครั้งตรงนี้ด้วยฟังก์ชัน get gem นะครับจากนั้น turn right 2 ครั้งเราทำการสร้างฟังก์ชันไว้แล้วนะครับเราก็จะแทนด้วยฟังก์ชัน turn around ส่วนตรงนี้นะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2 ครั้งเราจะสร้างเป็นฟังก์ชันหรือไม่ต้องสร้างก็ได้นะครับในที่นี้เราจะลองสร้างเป็นฟังก์ชันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2 ครั้งนะครับด้านในนี้เราก็จะใช้คำสั่ง move forward นะครับ2 ครั้งแล้วเราก็จะแทนคำสั่ง move forward ตรงนี้ด้วย move to นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้คำสั่งเราก็จะสั้นลงแล้วก็ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูอ่านง่ายขึ้นคราวนี้เราลองมารันโค้ดดูนะครับว่าจะได้ผลเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับหัวข้อ Gem Farm นะครับการเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ